คลิปนี้เรามาอยู่กันกับแผ่นรองเมาส์ M-Star ทั้ง3รุ่นนะครับถือว่าเป็นแผ่นที่มีลวดลายน่าสนใจมากๆเลยก่อนอื่นเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่าเปิดกล่องมาเราจะเห็นกล่องใส่แผ่นรองพร้อมการ์ดบอกชื่อรุ่นนะครับอีก2รุ่นที่เหลือกล่องข้างนอกกับข้างในก็จะเหมือนกันเป๊ะแบบนี้เลยต่างกันแค่ที่การ์ดครับแผ่นรองทุกรุ่นจะมีขนาดเท่ากันหมดตามมาตรฐานตอนนี้อยู่ที่49 x 42เซนเหมือนอาร์ติซานไซส์ XL ครับจากที่ลองวัดดูเจนเชียนจะหนาประมาณ3มิลทอนจะหนาอยู่ที่3.5มิล และจัสติสหนาที่ 2.5 มิลเซนเชียนแผ่นที่ช้าที่สุดของทางแบรนด์ทอนแผ่นที่มีผิวหยาบที่สุดจัสติสแผ่นที่เร็วแบบแปลกๆแต่ยังไงเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีครับฐานรองด้านใต้เนี่ยทางแบรนด์เคลมว่าใช้เป็นโพลียูรีเทนโฟมนะครับจากที่ผมเทสคือมันจะเหนียวและเกาะโต๊ะมากๆเลยผมเอาภาพจากในจีนมาให้ดูด้วยนะครับมันยึดดีถึงขนาดที่ว่าสามารถเกาะกำแพงได้เลยส่วนเนี้ยผมไม่อยากให้จริงจังมากเท่าไหร่นะครับคือการที่เราซื้อแผ่นรองมาเนี่ยไม่ต้องไปสนขนาดนั้นก็ได้นะครับว่าพื้นมันจะทำมาจากอะไรขอแค่มันเกาะโต๊ะได้ไม่เลื่อนก็พอแล้วครับทั้ง3รุ่นจะมีความนุ่มอยู่ที่ระดับซอฟทั้งหมดแต่ว่ามันต่างกันทุกรุ่นเลยนะครับเจนเชียนจะดูเป็นซอฟจริงๆกดลงไปได้พอประมาณคล้ายๆกับของอาร์ติซานส่วนซอฟของทอนจะให้ความรู้สึกแข็งมากๆเลยนะครับแต่ยังพอกดลงไปแล้วใส่แรงลงไปได้ยังไม่ถึงขั้นมิดครับส่วนจัสติสตัวเนี้ยจะนุ่มกว่าซอฟทั่วไปแต่ว่าไม่เท่าเอ็กซอฟในเรื่องของการเย็บขอบทุกตัวจะมาเป็นแบบเย็บขอบต่ำครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเพราะเราจะไม่มีปัญหาเรื่องเมาส์ไปชนขอบแน่นอนในส่วนของสปีดถ้าดูจากที่ผมเทสนะครับจะเห็นว่าความเร็วของทั้ง3แผ่นใกล้เคียงกันมากเลยเดี๋ยวเจนเชียนที่ควรจะเป็นแผ่นที่ช้าที่สุดมันดันไวที่สุดจัสติสที่ควรจะไวที่สุดดันช้าที่สุดแล้วอยู่ดีๆทอนก็อาจจะไวกว่าตัวอื่นเอาเป็นว่าผมไม่แนะนำให้ดูที่ผมเทสนะครับเพราะมันเทียบไม่ได้กับตอนที่ใช้งานจริงเลย เจนเชียนจากที่ผมลองสัมผัสผิวจะมีความหยาบเล็กน้อยคล้ายๆซีโร่รุ่นเก่าที่ไม่ใช่ตัวสีส้มผมให้เป็นบาลานซ์แฟตครับมันอาจจะรู้สึกเร็วกว่าซีโร่นิดนึงน่าจะประมาณ GSR-SC แท็กเป้าได้ง่ายกว่าด้วยความที่เร็วปานกลางมันอาจจะเหมาะกับเกมหลายๆประเภทเลยนะครับจะ Tactical FPS อย่าง CS Valo หรือว่าจะเป็นเกมไวๆอย่าง Apex ก็ได้ครับแผ่นนี้จะมีแรงหยุดพอประมาณด้วยความที่ผิวเป็นซอฟต์ด้วยถ้าเราลงน้ำหนักลงไปในเมาส์เยอะก็จะหยุดได้ง่ายขึ้นครับ คิดซะว่าตัวนี้เป็นซีโร่โคนในทางที่ดีกว่าก็ได้ ต่อมาเป็นทอนแผ่นเนี้ยสัมผัสแรกที่ผมรู้สึกได้คือมันหยาบนะครับหยาบมากให้ความสากแบบสุดๆสากและเร็วกว่าไฮยาเตะออสดที่ผมเคยใช้อีกครับฟิลตัวเนี้ยจะเกือบเหมือนฮีเอ็นที่ผมเคยลองจับของเพื่อนเลยแต่ว่าผิวจะหยาบและไม่เร็วเท่าตัวนั้นนะครับถึงผมจะแค่ลองผ่านๆก็จริงส่วนตัวผมเป็นคนที่ไม่ชอบแผ่นแบบนี้เท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นฮีเอ็นหรือว่าตัวนี้ ลองใช้ยังไงมันก็ไม่ถนัดจริงๆนั่นแหละมันเร็วและหยุดเป้าได้ยากมากๆนะครับแต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนด้วยสุดท้าย Justice สัมผัสแรกที่ผมได้จากมันก็คือเหมือนจับภาพกำมะหยี่อยู่ครับผิวมันน่าจะมีความเรียบมากแต่จะไม่สมูทเท่า Laoonda Rift Doodle ถ้าใครที่ติดตามช่องของผมมานานเนี่ยจะเห็นว่าผมอาจจะใช้แผ่นนั้นเป็นประจำเลยนะครับทีเนี้ยเจ้า Justice มันมีความแปลกอยู่คือถ้าเราเล่นในห้องร้อนๆที่ไม่เปิดแอร์มันจะเป็นแผ่นที่มีความเร็วพอประมาณแต่ว่ามีแรงหยุดที่สูงครับ ให้นึกภาพมัดแพดไว้ก็ได้ ยิ่งถ้าเหงื่อเราออกเนี่ยมันก็จะคุมเมาส์ได้ง่ายมากเลยนะครับ ถือว่าโคตรแปลกเลยทุกคน ตรงกันข้ามกัน ถ้าคุณเปิดแอร์หรือว่าแกะกล่องมันมาใหม่ๆเจ้าตัวนี้จะมีความเร็วแบบว่าเร็วมากๆเลยนะครับ เร็วกว่าทอนอีก แต่เพราะความนุ่มของมันจะทำให้เราหยุดเมาส์ได้ง่ายมากกว่า ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยได้เห็นในแผ่นสปีดเท่าไหร่นะครับ จากที่ผมเคยใช้แผ่นรองมาเนี่ยนอกจาก Doodle ที่เป็นแผ่นคอนโทรลแต่มีความสมูทลากเป้าไวหยุดง่ายตัวนี้ถือเป็นอีกตัวที่ผมให้เป็น Special Pad นะครับเพราะมันมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครในส่วนของราคาแต่ละแผ่นจะมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 1,199 บาทไม่รวมโค้ดส่วนลดใน Shopee ต้องขอบคุณทางร้าน Holologium ด้วยนะครับที่ส่งทั้ง3แผ่นนี้มาให้ผมลองร้านนี้มี Everguide SU68 คีย์บอร์ดแมกเนติกตัวท็อปที่ผมรีวิวไปคลิปที่แล้วด้วยทางร้านเขาฝากมาบอกเลยนะครับว่าถ้าจะสั่งให้ทักไปหาทางร้านก่อนเพื่อเลือกคีย์แคปด้วยนะครับตามคำเตือนเลยกลับมาที่ M-Star ครับถ้าให้ผมสรุปเลยผมทำการ XY ไว้ตามนี้ครับเท่าที่คุยกับทางแบรนด์เขาบอกว่าทุกแผ่นเป็นอันโคดนะครับแต่ว่า Justice น่าจะเป็นข้อยกเว้นต่อให้เป็นแผ่นที่ไม่เคลือบสารเนี่ยอาจจะเพราะว่าผิวคล้ายผ้ากำมะหยี่นะครับเลยทำให้ไวต่อความชื้นเป็นพิเศษก็ถือว่ามีคาแรคเตอร์ดีนะครับแต่หลายๆคนอาจจะไม่ชอบ ส่วนเจนเชียนก็ง่ายๆเลยครับมันเป็นซีโร่โคนที่ผิวไม่ได้หยาบเท่าสุดท้ายทอนผมขอยืมคำที่ทางร้านนิยามมาเลยแล้วกันนะครับว่า Baby Hien
ใครที่อยากลองฮีเอ็นเนี่ยจัดตัวนี้ไปก็ถือว่าไม่เสียหายครับทอนอ่ะได้รับความนิยมสูงสุดในจีนด้วย ถ้าถามผมว่าชอบตัวไหนที่สุดอ่ะผมเลือกจัดซิดครับเพราะว่ามันเป็นแผ่นคอนโทรลสูงส่วนตัวจะเป็นเพราะผมเป็นคนชอบแผ่นช้าด้วยถ้าใครสนใจเมาส์ใหม่คีย์บอร์ดใหม่เนี่ยสามารถมาจอย Discord ของ Channel เราได้เลยนะครับผมพยายามให้มันเป็นคอมมูนิตี้อัปเดตข่าวสารแคชเจ็ตตลอดเวลาคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วถ้าใครมีคำถามหรือสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้เลยครับฝากกดติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับบาย